เลยปกติเนี่ยคณะกรรมการนะคะเขาจะเปลี่ยนทุก2-3 ปีนะคะแต่ว่าดรท่านนี้เนี่ยเขาทำงานมาค่อนข้างจะนานมากก็คิดว่าถ้าทุกคนเนี่ยตั้งใจฟังดรคิมมิรีเนี่ยก็คงจะได้รับประโยชน์มากๆเลยแต่ว่าผมเนี่ยมีแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังดรคิมมิรีดีกว่าค่ะ 강사님을 모시겠습니다. 김미리 교수님은 충남대학교 식품영양학과 명예교수님이시자 식약처 건강기능식품 심의위원장을 수년간 역임하신 분이십니다. 이뿐만 아니라 화려한 이력을 가지고 계시는데요. 국내 저명학술지 SCI급 120편의 다수, 국내 등재학술지 220편의 다수 논문을 집필하셨습니다. นี่นะคะก็จะเป็นประวัติสั้นๆนะคะของดรคิมมิรีนิดนึงนะคะก็ท่านเป็นศาสตราจารย์นะคะแห่งมหาวิทยาลัยชินนัมนะคะแล้วท่านก็มีนะคะได้รับเครื่องราชอิสริยาแห่งความสำเร็จนะคะจากรัฐบาลเกาหลีด้วยนะคะแล้วก็มีงานวิจัยนะคะเกี่ยวกับอาหารเสริมมากมายเลยค่ะเดี๋ยวขอเชิญดรคิมมิรีเลยค่ะ방금 소개받은 김미리입니다. สวัสดีค่ะฉันคิมมิรีนะคะที่เมื่อกี้ได้แนะนำผมแล้วฉันแล้วนะคะ 저는 그 당시에 건강기능식품 심의위원으로서 내가 할 일을 다 한 것뿐이다. 지금 내가 갈 이유가 없다. 여러 번 고사했지만 꼭 나오라고 해서 แต่จริงๆ 나왔습니다. แล้วนะคะในตอนนั้นเนี่ยฉันเป็นแค่คณะกรรมการที่อย.นะคะดูเรื่องอาหารเสริมเท่านั้นเองไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรมากมายนะคะแต่ว่าดรเนี่ยได้เชิญมาวันนี้ก็เลยได้เข้าร่วมนะคะ 심의위원들이 시간을 2번에 나눠서 보통 한 번 심의하고 끝나는데 그 다음에 또 심의를 한 거죠. 심의를 แต่ 해서 จริงๆ แล้วเวลาเราประเมินนะคะอาหารเสริมเนี่ยเราตัดสินเหมือนประเมินแค่รอบเดียวก็ได้แล้วนะคะแต่ตอนที่เราดูเฮโมคิมเนี่ยต้องแบ่งถึง2 รอบด้วยกัน 그러고 ค่ะ 나서 이제 또 심의를 하는 거예요. 끝난 게 6시였는데 6시부터 시작해가지고 밤 9시 넘게까지 있었어요 저희가. 그래서 แต่ 어떤 เหมือน 심의위원 พอหลังจากฟังการอธิบายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะเราก็ต้องมาประเมินกันอีกรอบนึงจนถึงดึกเลยนะคะ2 รอบกัน 그 수당을 แบบ 받거든요. มากกว่าดึกมากกว่าผลิตภัณฑ์ทั่วไปนะคะ 우리가 이렇게 밤늦게까지 심의한다고 심의 수당을 더 올려주는 것도 아니고 또 저녁 늦게까지 했다고 저녁 식사를 주는 것도 아닌데 우리가 이렇게까지 해야 되냐고 막 불평이 많이 있었습니다. ตอนนั้นนะคะคนก็บ่นกันว่าเรามีเหตุผลอะไรที่เราจะต้องมาทำงานดึกขนาดนี้เนี่ยเงินก็ไม่ได้เพิ่มนะคะ 제가 조 박사님이 오라 그래서 그 후에 연구도 더 많이 했고 그리고 판매량이 1위를 차지하고 있더라고요. 그래서 너무 잘 됐구나. 그리고 또 여기 와서 보니까 이렇게 많은 사람이 모여 있는 걸 보고 사실 개인적으로 놀랐고 또 ค่ะแล้ว 한편으로는 หลังจากที่ได้จดทะเบียนไปใช่ไหมคะแล้วท่านดรโชเนี่ยก็ได้เชิญฉันมาวันนี้เนี่ยฉันก็ตกใจมากว่าเฮ้ยเฮโมฮิมในวันนั้นเนี่ยกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีส่งออกนะคะเป็นอันดับ1และยังมีคนจำนวนมากนะคะมารวมตัวกันแล้วก็รักเฮโมฮิมขนาดนี้นะคะฉันตกใจมากๆเลย 하면서 몇십종을 해줬는데 없었어요. 해모힘이 유일한 걸로 제가 알고 있습니다. ค่ะแล้วก็เมื่อดูนะสินค้าที่ได้รับการรับรองเนี่ยส่วนใหญ่จะหายไปจากตลาดหมดแล้วนะคะแต่ว่าเฮโมฮิมเนี่ยยังคงอยู่นะคะแล้วก็มีผลงานที่โดดเด่นมากๆเลย 박사님을 괴롭혔는데 제가 여기 와서 직원들이 저를 이렇게 여기 스키까지 이렇게 나를 데리고 다니면서 이렇게 분장도 해주고 화장도 해주고 เมื่อก่อนเนี่ยฉันอาจจะทำให้ด็อกเตอร์เนี่ยเหนื่อยนิดหนึ่งนะคะแต่วันนี้เนี่ยฉันมาเนี่ยพนักงานนะคะแบบดูแลฉันอย่างดีเลยแต่งหน้าให้ด้วยพนักงานอะโทมี่ก็ใจดีมากนะคะอบอุ่นมากๆเลย 박한길 회장님을 처음으로 만났습니다. แล้ว 만나서 วัน 악수를 นี้นะคะ 하는데 ครั้งแรกที่ได้เจอกับท่านป้าคันยือนะคะ 해모입을 그렇게 힘들게 하신 분이군요 하고 저한테 แล้วท่านประธานก็บอกว่าคนนี้นี่เองที่ทำให้เราลำบากตอนเราลงจดทะเบียนเฮโมฮิมนี่เอง 그래서 นะ 해모임이 이렇게 크지 않았으니까 ใช่ไหมคะมันก็เลยทำให้เฮโมฮิมเนี่ยสามารถเติบโตได้วันนี้ เพราะว่าฉันเนี่ยเข้มงวดมากเลยตอนประเมินเฮโมฮิมนะคะ 근데 제가 왜 강의를 수락했냐 하면 포럼 때 제가 말하는 거를 들으신 분들이 저한테 이야기를 하셨어요.
제가 말하는 걸 들으니까 굉장히 도움이 돼요 그러더라고요. 그래서 เหตุผลที่ฉันมาวันนี้นะคะเพราะว่าในการประชุมฟอรัมครั้งนั้นนะคะก็มีคนที่มาบอกฉันหลังจากที่ฉันบรรยายไปแล้วนะคะว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยได้ผลได้ประโยชน์จากสิ่งที่ท่านพูดมากเลยนะคะฉันก็เลยเอาเรื่องราวตรงนั้นเนี่ยมาพูดในวันนี้ค่ะ 그러면서 이렇게 이야기를 쭉 하다 보니까 이분들한테 건강기능식품이라는 게 뭔지를 좀 정확히 얘기를 해주는 게 필요하겠다. แล้วก็มีความคิดนะคะว่ามันก็คงจะจำเป็นถ้าเกิดฉันเนี่ยมาพูดเกี่ยวกับอาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะคะว่ามันคืออะไรกันแน่นะคะ 또 연구를 굉장히 오랫동안 많이 했잖아요. 그런 것들을 좀 이야기를 해줘야 되겠다. 왜냐하면 아는 것이 힘이다. 라고도 했고요. 저 ฉั 교회 นก็คิดว่า 다니니까 เนี่ยเราก็ทำการค้นคว้าวิจัยมาเยอะนะคะถ้าเกิดเอาข้อมูลเนี่ยมาแชร์ให้กับทุกคนนะคะการที่เรามีความรู้เนี่ยมันก็เหมือนเป็นพลังหนึ่งเนาะเวลาเราส่งต่อหรือเราพูดไปเนี่ยมันก็จะได้ดีขึ้นนะคะมันน่าจะเป็นประโยชน์ 전문적인 지식을 갖고 있어야 여러분들이 망하지 않고 잘할 수가 있습니다. 그래서 이 แล้ว 시간은 ก็ฉันก็คิดว่าถ้าเกิดทุกคนเนี่ยมีความรู้ในด้านวิชาการเนี่ยมันก็จะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยไปได้ดีนะคะ 어떤 시장 규모를 가지고 있고 우리의 위치가 어딘지를 좀 아는데 도움이 될 것이고요. 그렇게 함으로써 여러분한테 도움이 되려고 합니다. แต่ก็วันนี้ก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับตลาดอาหารเสริมให้ฟังกันนะคะ 건강기능식품 시장 현황과 소비자 อันนี้ก็จะ 현황 เป็นสถานการณ์ตอนนี้นะคะของขนาดตลาดของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ 줄여서 건기식이라고 계속 말씀드리겠습니다. ก็ 규모는 เดี๋ยวขอย่อนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพนะคะขอย่อเป็นอาหารเสริมแล้วกันเนาะ 2004년에 functional food ก็ได้ค่ะ 그때는 빵원이었죠. 빵원인데 지금까지 이러면서 6조까지 이제 발전을 한 แต่ 겁니다. ตอนนี้นะคะก็ขนาดตลาดเนี่ยก็ได้เพิ่มจนถึง 6.044 ล้านวอนแล้วนะคะ 결과를 보면 한국 건강기능식품 협회에서 한 건데요. 구매한 경험을 가진 사람이 80% 이상입니다. อันนี้นะคะก็เป็นผลการวิจัยนะคะผลการสำรวจนะคะว่า 82% ของครัวเรือนเลยนะคะที่มีประสบการณ์ในการซื้ออาหารเสริมค่ะ 정도는 이제 구매를 하고 있는 거죠. 그러면 올해는 그런데 최근 10년 동안에는 건강기능식품 시장이 어떻게 발전해 왔는가를 보니까 약 3배 이상 식품 แล้วถ้ามาดู 시장이 นะคะว่า 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการเติบโตแค่ไหนนะคะของตลาดผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะก็ค้นพบว่านะคะตลาดเติบโตขึ้นถึง 3 เท่านะคะมากกว่า 3 เท่าด้วยกันค่ะ 사람들이 건강에 관심이 많아진 แล้ว 거예요. เราก็มาดูว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้ตลาดโตนะคะอย่างแรกก็คือ 많이 버는 거. ความสนใจในสุขภาพเนี่ยเพิ่มขึ้นของ 이제 대한민국 ประชากรค่ะ 잘 살잖아요. 그러다 보니까 건강에 다 집중을 하는 거예요. ทุกคนเนี่ยก็โฟกัสไปด้านการสร้างสุขภาพที่ดีนะคะ 그때 특히 절실히 더 많이 느낀 것 같아요. อาจ 면역에 จะเป็นเพราะว่า 대해서 มีช่วงที่เกิดโควิดนะคะแล้วก็คนเริ่มหันมาดูแลสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ 뭐 50대 이상, 60대 이상 그 어르신들이 많이 드시는 걸로 우리가 많이 알고 있고 그랬는데 จริง 팬데믹 ๆนะคะ 이후에 เราก็อาจจะคิดว่านะคะคนอายุประมาณ 50-60 เนี่ยน่าจะทานอาหารเสริมกันใช่ไหมคะเนี่ยมีคนอายุ MZ 세대까지도 이제 건강기능식품에 대한 관심이 많고 อายุ 20 หรือว่า MC นะคะยุค MC แบบเด็กอายุ 10 ปลาย 20 นะคะก็เริ่มสนใจนะคะในอาหารเสริมแล้วเช่นกันค่ะ 자기가 자기의 그 건강을 챙기면서 병 안 걸리게 하는 그런 그 트렌드가 팬데믹 때문에 และข้อ 2 นะคะก็จะเป็นเหมือนการ เพิ่มขึ้นของการดูแลสุขภาพด้วยตัวเองนะคะเซลล์Medicare นั่นเองนะคะ 발달했기 때문에 평균 수명이 연장이 되었습니다. 그런데 แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือการเพิ่มขึ้นของประชากรผู้สูงอายุนะคะว่าคนเราเนี่ยเริ่มมีอายุไขนะคะมากขึ้นค่ะ 죽을 때까지 죽기 전에는 10년 여성, 뭐 남성은 한 15년, 20년 동안을 거의 대부분이 병상에서 보낸다는 거예요. 굉장히 슬픈 일 아니에요? ซึ่งนะคะพบว่านะคะแม้ว่าคนจะมีอายุยาวขึ้นนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ 10-20 ปีก่อนเสียชีวิตเนี่ยค่อนข้างจะเป็นมีการป่วยหรือว่ามีสุขภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่คุณภาพชีวิตไม่ดีเท่าไหร่นะ 노인들이 우리는 노후를 건강하게 살아야 되겠다라고 하는 인식이 커지면서 이제 발달하게 จึง 된 ทำให้ 것이죠. นะคะคนส่วนใหญ่เริ่มหันมาดูแลนะคะแล้วก็คิดถึงชีวิตบั้นปลายนะคะว่าจะสร้างชีวิตยังไงให้สุขภาพแข็งแรงแม้ยามแก่นะคะ 첫 번째는 운동이에요.
그런데 놀랍게도 두 번째가 건기식을 섭취했다는 거죠. วิธีการดูแลสุขภาพที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งก็คือการออกกำลังกายนะคะ ส่วนข้อที่สองก็คือการทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ 식습관 개선이 더 우선순위로 가야 될 것 ข้อ 같아요. 3นะคะก็คือการตรวจสุขภาพและข้อ4ก็คือการปรับปรุงพฤติกรรมการบริโภคอาหารนั่นเองค่ะเนี่ยค่ะก็ตกใจมากเลยว่าการบริโภคผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยขึ้นเป็นอันดับ2เลยนะคะตอนนี้ 82%나 되는 사람이 건강기능식품을 먹었다. 그렇게 인지도가 높아진다는 것은 놀라운 일입니다. เป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเลยนะคะว่า 82% ของครัวเรือนเลยนะคะที่ทานอาหารเสริมกันนะคะก็คือหลายบ้านเลยแล้วก็คนเริ่มเหมือนรู้จักแล้วก็รับรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ 저희 식품 안전처에서 그러한 기능을 잘했기 때문이라고 저는 생각하는데요. 이번 슬라이드에서는 건강기능식품 시장으로 앞으로는 어떻게 될 것이냐. 앞으로는 ต่อไปนะคะก็จะเป็นแนวโน้มนะคะว่าต่อไปคนจะทานอาหารเสริมเป็นยังไงนะคะ 지금 여기 도표는 2011년도에서부터 2023년도까지 건강기능식품 시장이 어떻게 변화되어 있는가를 쭉 추이를 보고 누적 평균을 연평균으로 해본 건데요. 25% 이상씩 성장을 했다는 거죠. 1년에. ถ้าเกิดดูแล้วนะคะก็จะมีการเติบโตถึง 25% เลยนะคะ 아주 높았을 때는 한 2000년도 초에 한 6%? 뭐 그랬던 것 같고요. 요즘은 뭐 거의 뭐 0에서 2, 뭐 2만 돼도 높은 거죠. 2%로 했다가 다시 낮추고. 그런데 대부분의 선진국들이요. 연평균 2에서 3 되기가 아주 어려워요. ถ้ามา 그런데 ดูนะคะ GDP นะคะที่ขึ้นของแต่ละประเทศนะคะแต่ละปีเนี่ยก็จะ 2-3% เท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าเรามาดูนะคะว่ายอดขายนะคะการเติบโตของตลาดเครื่องอาหารเสริมเนี่ยก็คือสูงขึ้น 25% ต่อปีเลยนะคะ 미국이 뭐 6% 했을 때가 없어요. 3% 있을 때도 거의 6-7% 성장을 했었습니다. 우리나라인 경우는 지금 과거부터 지금까지니까 많이 성장을 했는데 ถ้า 앞으로는 เกิดดู 좀 ในประเทศเกาหลีแล้วนะคะมีการเติบโตที่มากเลยเมื่อเทียบกับ GDP ของประเทศนะคะ 시장이 이렇게 확대되는 것은 고령 인구의 증가에 있다라고 보여지는 거죠. ซึ่งสาเหตุนะคะหลักของการเพิ่มของตลาดนี้นะคะคิดว่าคือการเพิ่มของประชากรที่มีอายุมากนะคะ 우리가 그 65세 이상의 노인 인구가 20%를 넘습니다. 그러면 초고령 เพราะว่า 사회라고 ประชากรที่มีสูงอายุนะคะก็คือมีจำนวนมากกว่า 20% เลยค่ะตอนนี้ 건강기능식품 시장도 더 확대될 거다라고 우리가 기대를 해볼 แล้ว 수 เราก็ 있는 ประเมินนะคะว่าในอนาคตเนี่ยตลาดก็จะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะ 그 평균 수명이 늘어나고 의학은 발달돼서 เพราะ 평균 ว่า 수명이 ค่าเฉลี่ยของอายุไขของประชากรเนี่ยก็เพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ 만성 질환을 많이 가지고 있다라는 거죠. 노인의 90%는 만성 질환을 한 개 이상 가지고 있고요. 노인의 90% 이상이 만성 질환을 3개 이상 가지고 และ 있다라는 เป็น 거예요. เรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะคะว่า 90% ของผู้สูงอายุเนี่ยมีโรคเรื้อรังอย่างน้อย1โรคค่ะ ส่วน 60% ของผู้สูงอายุเนี่ยมีโรคเรื้อรังเนี่ยถึง3โรคขึ้นไปเลยนะคะ 건강기능식품 제형을 다 풀어서 아예 약도 있고 캡슐도 있고 파우더도 있고 뭐 젤리도 있고 뭐 여러 가지 형태가 많은데 옛날에는 그랬다고 해서 아침, 점심, 저녁 한 주먹씩 이렇게 그럼 뭐예요? 그러면 이건 비타민 C예요, 이건 칼슘이에요, 이건 관절염 약이에요, ซึ่ง 고혈압이에요. แต่ละคนเนี่ยก็จะทานแบบคนละแบบกันเนาะมีทั้งผงมีเจลลี่เป็นน้ำนะคะ แต่ละคนก็ต้องกินเป็นกำๆเลยใช่ไหมคะ 20대보다는 60대가 건강기능식품을 섭취하는 비율이 2배 이상 표에서 나타나고 있죠. ก็พบว่านะคะคนอายุ 60 ปีขึ้นไปเนี่ยก็มีบุคคลที่บริโภคอาหารเสริมเนี่ยมากกว่ารุ่น 20 ปีเนี่ยถึง 2 เท่าด้วยกันค่ะ 그렇게 산업을 육성하겠다라는 계획입니다. 미래 계획. 그러니까 아무래도 그 미래 계획이니까 좀 타이트하게 실현 가능하게끔 이렇게 많이 그 부풀려서 하는 게 아니라 지금까지의 추이와 경제 성장을 이런 걸 และ 보고 นี่นะคะ 있는 ก็จะเป็นเหมือนการคาดการณ์นะคะการเติบโตนะคะในอนาคตนะคะ 먹고 마시는 그리고 외식 산업까지 ก็จะ 포함해서 เป็นอุตสาหกรรมการอุตสาหกรรมอาหารก่อนนะคะตัวแรก
그거에 ก็น่าจะเติบโต 1.6% ค่ะ แล้วก็อุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยเติบโต 5 เท่านะคะ ส่วนตลาดยาเนี่ย 1.2 เท่านะคะ 비율로 차지하고 있는데 그런 산업들이 2030년도에는 식품 산업은 한 1.6배 정도 증가될 것이다라고 이제 기대하고 อัน 있고요. นี้เราก็ 건강기능식품은 ตั้งเป้าไว้นะคะว่าอาหารในด้านอาหารนะคะน่าจะเติบโต 1.6 นะคะ ส่วนอาหารเสริมเนี่ยเราคาดไว้สัก 5 เท่านะคะ 우리나라에서 생산되는 건강기능식품이 생산되는 순위를 한번 제가 보니까 23년도 데이터인데요. 그 여러분들이 보시는 왼쪽에 있는 นี่ 데이터는 เรามาดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตัวไหนที่ขายดีนะคะในประเทศเกาหลีนะคะ อันดับหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นสมแดงนะคะอันดับสองก็จะเป็นวิตามินค่ะแล้วก็อันดับสามจะเป็นโปรไบโอติกนะคะส่วนด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองเฉพาะนะคะซึ่งอันดับหนึ่งก็คือเฮโมคิมนะคะอันดับสองก็จะเป็นลูทีนค่ะ 개별 인정형만 보았을 때 개별 인정형만 ถ้าเรา 보았을 ดู 때 เฉพาะการรับรองแบบเฉพาะนะคะ 수출 보면은 생산과 ถ้าดูด้านการผลิต 수출이 การขายแล้วก็ส่งออกนะคะ 해모힘이 อันดับหนึ่งอยู่ที่เฮโมคิมนะคะ 그 다른 많이 팔리는 거 눈 건강도 있고 또 환기 อันอื่นก็มี 추출물도 ขายดีนะคะไอ้พวกแบบบำรุงสายตาไอรูทีนอย่างนี้ก็ 1위인 그 แต่ว่านะคะอันดับหนึ่งเนี่ยอยู่ที่เฮโมคิมด้วยกัน 예측을 해본다면은 팬데믹 이후에 이 해모힘이 급부상을 했듯이 ซึ่ง 앞으로는 ถ้าเราประ 어떨까? เมินในอนาคตนะคะหลังโควิดตรงนี้นะคะคิดว่าน่าจะมีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นนะคะ 팬데믹이 올 거다라고 얘기는 했어요. 지난번에 온 것보다 더 센 것이 올 거다라고 그랬는데 ซึ่งเขา 정말 มีการคาดการณ์นะคะว่าต่อไปจะมีแพนเดมิกนะคะที่คล้ายกับโคโรนาเนี่ยอีกครั้งหนึ่งซึ่งรุนแรงกว่าเดิมด้วยนะคะ FDA에서는 앞으로는 굉장히 면역이 더 중저하게 될 거다라고 20년 전부터 이야기는 했었습니다. แล้วก็ FDA ของอเมริกาเมื่อ เคยพูดไว้เมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะคะว่าในอนาคตเนี่ยคนเราต้องโฟกัสเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะคะ 또 재미있게도 우리나라 사람들이 연령별로 건기식을 섭취하는 것들을 보면 한 50대 정도인 경우에는요 혈관에 관련된 ถ้าเรามา 건기식을 ดู 먹고요. นะคะว่าในแต่ละอายุเนี่ยเขาทานอาหารเสริมอะไรกันนะคะถ้าดู 50 ปีขึ้นไปเนี่ยเขาจะรับประทานผลิตภัณฑ์สำหรับหลอดเลือดนะคะแล้วก็ภูมิคุ้มกันแล้วก็กระดูกนั่นเองค่ะ 그 다음 슬라이드는요. 그러면 이 건강기능식품이라는 게 뭐냐를 좀 우리가 알아야 되겠어요. ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาหารเสริมนะคะหรือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะคะ 가지고 있는데 그게 뭐냐? จริงๆแล้วตอนนี้คนก็เริ่มรู้จักมากขึ้นนะคะแต่จริงๆแล้วมันคืออะไรกันแน่นะคะ 의약품의 중간지대예요. มันเหมือนเป็น 식품도 สิ่งที่อยู่ตรงกลางระหว่างอาหารกับยานั่นเองค่ะ 면서도 의약품의 성질을 가지고 있다. 이제 그게 무슨 말이냐면은 자 식품은 무엇이냐? 의약으로 먹는 아하, 것을 그거라이. 제외한 모든 식품을 우리가 식품이라고 하죠. สิ่งที่กินนะคะ ยกเว้นยาทั้งหมดเราจะเรียกว่าอาหารนะคะ 일상적으로 먹는 거는 독성이 있나요? 없죠. เวลากินมีสารไหมคะ มีสารพิษไหมไม่ได้นะคะห้ามมีสารพิษค่ะ 식품위생법하고 축산물 그 위생관리법에 지배를 받습니다. 우리가 먹는 식품이 그 식품위생법에 벌린다고 그러잖아요. 식품위생법의 지배를 받고 있어요. ค่ะเพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าอาหารนะคะจะต้องผ่านนะคะกฎหมาย ด้านอาหารแล้วก็ด้านการจัดการสุขอนามัยด้วยนะคะ 받고 의사가 처방하는 것, 의약품이라고 그러죠. 근데 그 의약품들은 약사법의 지배를 받아야 이렇게 뭐 ส่วนถ้าเป็น 약사가 ผลิตภัณฑ์ยาเนี่ยจะต้องนะคะสอดคล้องกับพระราชบัญญัติยาหรือว่ากฎหมายเภสัชกรรมนะคะถ้าเกิดในประเทศเกาหลีเนาะ 그 약을 사서 먹지만 이 약이라는 것을 우리가 정확히 알아야 됩니다. เวลาเราไม่สบายเนี่ยเราจะซื้อยากินใช่ไหมคะแต่เราต้องรู้ด้วยนะคะว่ายาเนี่ยจริงๆคืออะไรนะคะ 그 약을 허가를 해주는 것은 그 약이 가지고 있는 치료의
기능이 있기 때문이에요. 근데 치료에 สิ่ง 기능이 ที่ 있지만 ต้องมีนะคะในยานะคะก็คือจะต้องมีสารที่จะช่วยในการรักษาค่ะ 치료의 기능도 있고 부작용의 기능도 있어요. 근데 แต่ว่ายา 부작용은 นะคะจะมีทั้งคุณสมบัติในการช่วยนะคะแต่ว่าก็อาจจะมีผลกระทบหรือผลข้างเคียงได้นะคะ 그러니까 다시 말씀드리면 의약품은 먹으면 어떻다? 반드시 어떤 형태로든지 부작용이 พู 있다라고 ดง่ายๆส 생각을 รุปเลยนะคะผลิตภัณฑ์ยาเนี่ยไม่ว่าจะกินแล้วดียังไง แต่จะมีผลข้างเคียงเสม 의약품을 อ 먹을 นะคะ 때는 어떨 때 우리가 먹게 되죠? เราจะกินยาเมื่อไหร่คะ 먹어야지 먹는 거예요. ต้อง 그런데 เป็นโรคก่อนนะคะถึงจะกินยาได้ 위해서 먹지만 แล้วกินยาเพื่อรักษาโรค 원인을 치료해 주나요? Never, ever. 전혀 아니에요. 감기 걸렸어요. 그러면 병원에 가서 진단받고 약을 처방받으면은 일주일 가요. 그런데 약을 안 먹고 가만히 버티면은 7일 가요. 먹은 안 먹었나 사실 동일한 결과지만 그런데 그 감기약이나 대부분의 약들은요 증상 치료입니다. 증상 치료 무슨 말인지 아시죠? ค่ะการที่เรากินยาเนี่ยนะคะสิ่งที่มันรักษาคืออะไรคะรักษาอาการค่ะ 부작용이 있어서 그 부작용을 또 막기 위해서 또 다른 약을 먹어요. เพราะเวลาเรากินยาเนี่ยเหมือนช่วยเรื่องหวัดก็จริงนะคะแต่มันจะมีผลข้างเคียงค่ะ แล้วเราก็ต้องกินยาเพื่อลดผลข้างเคียงนั้นอีกนะคะ 식품에 우리가 먹으면 건강을 유지하기 위해서 먹죠. 음식을 먹는 게 죽지 ส่วน 않으려고 อาหาร 먹죠. เสริมล่ะคืออะไรอาหารเสริมเนี่ยเรากินเพื่อเหมือนคงความสุขภาพดีเอาไว้ค่ะ เพื่อไม่ให้ป่วยนั่นเอง 어떤 식품 속에는요 정말 그 성분이 건강을 유지하고 증진시키는데 도움이 되는 성분이 들어있어요. แต่เหมือนในอาหารเสริมของเรานะคะจะมีสารที่เหมือนออกฤทธิ์ในการรักษาสุขภาพของเรานะคะ ให้สุขภาพดีอยู่ 예를 들면 브로콜라에 제가 오랫동안 연구했습니다. 브로콜라에 들어있는 설포라판이라는 성분은 몸에 굉장히 좋은데요. 뭐 암도 예방해주고 항산화 효과도 있고 제가 연구한 거에 의하면은 브로콜라의 성분이 그 인지 기능도 좋게 해주고 대단히 좋은 효과를 많이 나타내요. 그런데 그 성분이 들어있는 브로콜라를 그냥 식품 형태로 먹는다면은 먹을 수가 없어요. 너무 많이 먹어야 되기 때문에 뭐 10kg 뭐 15kg 이렇게 เหมือนล่า 먹을 สุ 수 ดนะคะ 있어요. ฉันทำการวิจัยนะคะ มันมีสารหนึ่งในบรอกโคลีนะคะน่าจะบรอกโคลีนะคะ ซึ่งนะคะใน 그 성분만 สารสกัดเนี่ยดีมากเลยนะคะ ช่วยต้านมะเร็งด้วยแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ แต่ประเด็นคือถ้ากินจากผัก มันไม่สามารถได้รับสารเพียงพอค่ะ เพราะว่าจะต้องกินจำนวนมากจริงๆนะคะ เขาจึงเอามาสกัดเป็นอาหารเสริมนั่นเองค่ะ 식품의 기능이 요 슬라이드 좀 돼요? ค่ะดังนั้นนะคะเรามาดู คุณสมบัตินิดนึงนะคะ 2차는 맛과 냄새와 조직감과 뭐 이런 것들 다 합해서 우리가 아무리 영양이 좋아도 맛과 향과 냄새와 조직감이 안 좋으면 안 먹죠. 2차 기능이라고 하고요. 3차 기능은 생체를 조절하는 기능. 제가 조금 아까 말씀드린 그 기능이 있다는 거예요. 그래서 꼭 기능이 있는 성분만을 뽑아서 만든 게 뭐라고요? 건강기능 อัน 식품이다라는 นี้นะคะก็จะ 거죠. เป็นเหมือนคุณสมบัติของอาหารนะคะ คือมีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ 이란 무엇이냐? 식품과 의약품의 중간 พูด 정도의 ง่ายๆก็คือมีตำแหน่งอยู่ตรงกลางระหว่างอาหารกับยานั่นเองค่ะ 그리고 이걸 먹으면 아까 의약품 뭐가 있다 그랬죠? 부작용, 그쵸? 부작용이 없어야 돼. 그러니까 식품이기 ดังนั้น 때문에 นะคะ ถ้าเกิดจะเป็นอาหารเสริมได้จะต้องมีประโยชน์ต่อร่างกายสองคือ จะต้องไม่มีผลกระทบหรือว่า 돼야 돼. ผลข้างเคียงค่ะ 그런 원료를 가지고 และจะต้องใช้วัตถุดิบที่รับรองจาก 그런데 그럼 어여 누가 레오. 해주느냐? แล้วใครเป็นคน 나 เช็ค 이거 คะ 먹어보니까 좋아. 이거 건강기능식품 이런 마크 붙여야지. 그게 아니라는 거죠. 그거는 반드시 식약처가 인정을 해줘야 돼. 그러니까 식약처가 뭐예요? 국가기관이죠. คนที่รับรองนะคะว่ากินแล้วจะได้ผลจริงๆนะคะก็คือคณะกรรมการนะคะอาหารและยานะคะจะเป็นคนรับรองให้ค่ะ 그래서 다음 슬라이드를 보시면 다시 강조하면 건강식품과 건강기능식품의 차이가 있어요. 그러니까 건강식품 거기에다가 건강기능이 들어간 거는 전혀 다르다는 거예요. 그
อาหารเสริมปกตินะคะกับ functional food ไม่เหมือนกันนะคะทุกคน 뭐죠 뭐 올게닉으로 만든 뭐 블루베리 같은 거 우리 건강식품이라고 할 수 있죠. 또 아주 뭐 아주 올가닉이고 อาหารเพื่อสุขภาพกับอาหารเสริมนะคะไม่เหมือนกันนะ functional food ไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าอาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยอาจจะเป็นบลูเบอร์รี่ที่เป็นออร์แกนิกแบบนี้ก็สามารถเรียกว่าอาหารเพื่อสุขภาพได้นะคะ 건강기능식품 마크가 없다. นะคะดังนั้นสิ่งที่ต่างนะคะอย่างแรกคือเครื่องหมายรับรองค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพเนี่ยจะไม่มีเครื่องหมายรับรอง แต่ถ้าเป็น functional food นะคะมีเครื่องหมายรับรองค่ะ ว่าเป็นอาหารเสริมเพื่อสุขภาพนะคะส่วนข้อ2ค่ะก็คือฟังก์ชันนะคะก็คือมีคุณสมบัติ ถ้าเกิดเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเฉยๆจะไม่มีฟังก์ชันเฉพาะนะคะแต่ถ้าเป็น functional food เนี่ยเขาจะระบุฟังก์ชันชัดเจนเลยว่าช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะหรือว่าระบุสายตาอย่างเงี้ยค่ะ 의약품이 뭐 이거를 하루에 얼마 먹으라 แล้วก็สิ่ง 하고 สำคัญข้อที่3นะคะก็คือถ้าเป็นอาหารเพื่อสุขภาพเฉยๆเนี่ยเขาจะไม่มีการระบุปริมาณการบริโภคต่อวันนะคะ แต่อาหารเสริมหรือ functional food เนี่ยเขาจะระบุเลยนะคะว่าต่อวันเนี่ยทานได้กี่ซองนะคะทานได้เท่าไหร่ค่ะ 여기 그 다음 슬라이드 보면은요 우리 애터미에서 지금 가장 많이 팔리고 있는 많이 먹는 건강기능식품인 해모힘을 제가 지금 사진으로 그려 เนี่ยถ้าเกิดเรามาดูตรงนี้นะคะเป็นกล่องเฮโมฮิมใช่ไหมคะ 건강기능식품 마크가 표시돼 있어요. เห็นไหมคะจะมีเลยนะคะเป็นตรา functional food ชัดเจนนะคะ ต่อไปมีชื่อผลิตภัณฑ์นะคะมีระบุเลยนะคะว่าฟังก์ชันคืออะไรช่วยอะไรช่วยเสริมภูมิคุ้มกันนะเขาเขียนกำกับเรียบร้อยนะคะแล้วก็มีส่วนประกอบพร้อมปริมาณนะคะแล้วก็มีสารสกัดว่ามีอะไรบ้างมีชื่อบริษัทนะคะวิธีการทานวิธีทานนะคะปริมาณการทานแล้วก็วันหมดอายุนะคะวิธีการรักษาแล้วก็ข้อควรระวังที่จะต้องระบุไว้ตามกฎหมายด้วยนะคะซึ่งทุกอย่างที่อยู่บนกล่องเนี่ยไม่ใช่อยากจะระบุแล้วระบุได้นะคะทุกอย่างมันบังคับให้ระบุหมดแล้วนะคะ 우리나라에서는 두 가지가 있습니다. 건강기능식품이 고시형이 있고 왼쪽이 오른쪽은 개별 인정형이 있어요. 고시형은 뭐냐? 홍삼 같은 거예요. 식약처에서 อันนี้นะคะเป็นการลงทะเบียนอาหารเสริมที่เกาหลีเขาจะมี2ประเภทด้วยกันนะคะประเภทแรกเนี่ยก็คือการประเภทแบบตามมาตรฐานนะคะอีกประเภทหนึ่งคือการรับรองแบบเฉพาะค่ะซึ่งเฮโมฮิมเนี่ยได้รับการรับรองแบบเฉพาะนะคะ 팔면 돼요. 허가를 받으면 허가 받으면 신고만 하면 되죠. 그런데 개별 인정형이라는 것은 뭐냐면 고시형이 아니에요. 그리고 시장에 없는 것들이죠. 그런데 พูดง่ายๆนะคะก็คือการลงทะเบียนแบบมาตรฐานทั่วไปเนี่ยคือสามารถผลิตโดยใช้สารที่ลงทะเบียนจากอย.ได้แล้วก็คือมีทั่วไปเลยนะคะส่วนการรับรองแบบเฉพาะเนี่ยก็คือการผลิตอาหารเสริมที่ไม่เคยมีมาก่อนในตลาดและมีคุณสมบัติที่ไม่เคยมีมาก่อนนะคะซึ่งเฮโมฮิมเนี่ยได้ตัวนี้นะคะ 굉장히 가격이 쌌어요. 그런 거가 있다. 이거 굉장히 좋다고 하는데 내가 이거가 한국에다 팔아야 되겠다. 절대로 못 팔아요. 왜 파느냐? 그 품목을 식약처에서 허가를 안 해줬기 때문에 미국에서 팔고 있다고 해도 우리나라는 팔 수 없게 돼 있는 거죠. 그걸 ถ้า 팔려고 เกิด 하면 เราเจอผลิตภัณฑ์ที่อเมริกาที่คนเกาหลีเนี่ยไม่รู้จักเลยไม่มีในประเทศเกาหลีเลยเรานำเข้ามาเราขายได้เลยไหมคะไม่ได้นะคะเราจะต้องเอาอาหารเสริมที่ไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนเนี่ยมาผ่านการรับรองแบบเฉพาะที่ประเทศเกาหลีก่อนถึงจะจำหน่ายได้ค่ะ 내야 돼요. 아주 뭐 10매까지가 됩니다. 그런 그 절차가 필요한데요. มันต้องผ่านขั้นตอนตรงนี้ก่อนนะคะที่อย.นะคะ 그다음 보면 건강기능식품의 그 특징 중에 하나가 유용한 기능성 원료나 성분이 함유됐는지를 식약처에서 평가를 해서 인정을 해주고 또 기능성과 안전성을 확보할 수 있는 권장 섭취량을 또 식약처 심의위원회에서 평가해서 นะคะและนี่ก็เป็นลักษณะสำคัญนะคะของอาหารเสริมก็คือว่าจะต้องได้รับการรับรองนะคะจากอย.แล้วนะคะว่ามีปริมาณเท่าไหร่นะคะมีปริมาณมีสารอะไรบ้างแล้วก็ปริมาณที่ควรบริโภคต่อวันเนี่ยเท่าไหร่ค่ะ 홍보할 때 우리가 막
욕심이 막 나는 거예요. 막 질병을 치료하는 것처럼 얘기하면 더 잘 팔릴 수 있을 텐데 그런 걸 못하게 돼 있어요. 그래서 이 기능을 내가 광고하거나 홍보하고 싶으려면 그 광고 문구까지도 식약처에서 심의를 받아야 돼요. 굉장히 เหมือน 까다롭죠? เราเนี่ยมีอาหารเสริมตัวหนึ่งแล้วเราอยากจะขายดีถูกไหมคะเราไปบอกว่าเฮ้ยช่วยรักษาโรคนู้นโรคนี้ได้ อันนี้ก็ทำไม่ได้นะคะ เราจะโฆษณายังไงเราต้องเขียนมาแล้วก็ขอการรับรองจากอย.เช่นกันค่ะ 건강기능식품이 2004년 탄생하게 됐어요. 그 전까지는 뭐가 있었냐면은요, 건강보조식품이라는 게 있었습니다. 들어보셨나요? 네. อันนี้นะคะเป็นประวัติความเป็นมานะคะกว่าจะมี functional food หรืออาหารเสริมแบบทุกวันนี้ได้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะมีชื่อเรียกที่ไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ของเกาหลีเนาะเขาจะเรียกว่าอาหารเสริมโภชนาการมาก่อน แล้วก็เป็นอาหารเสริมพิเศษ แล้วก็ตามด้วยอาหารเสริมสุขภาพนะคะจนตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพหรือ functional food นั่นเองค่ะ 아들한테 이거 사달라고 그러면 이거 먹으면 굉장히 좋다는데 이거 사달라고 그래가지고 안 사주면은 그 아들은 불효자식이야. 불효자식. 그랬던 시절이 있었어요. 그런데 그 팔고 있는 건강보조식품을 보면 만드는 데도 너무 허름한 데서 만들었다고 신문에 이렇게 보도가 됐고요. 그 속에 표시되어 있는데 뭐 어디 เหมือนเมื่อ 관절염 ก่อนนะคะมันจะมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะที่เหมือนเป็นประเด็นนะคะออกข่าวว่าแบบผลิตออกมาในโรงงานที่ซอมซ่อมากเลยค่ะ 그리고 할머니들이 잘 모르니까 아 여기 오늘 오시면은요 뭘 드립니다 해요. 할머니들이 좋아하는 그 선물 받으러 갔다가 그 이만한 그 건강 보조식품 하나씩 이제 사가지고 오시는 거죠. 그런 소비자 피해가 너무 많았기 때문에 แล้วก็มีการแบบหลอกล่อให้ป้ายายๆนะคะไปซื้ออาหารเสริมที่ผลิตมาแบบไม่ดีด้วยนะคะในการหลอกล่อว่าถ้ามาเนี่ยจะให้ของขวัญนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยทำให้ผู้บริโภคนะคะได้รับผลกระทบเยอะมากเลยในปีนั้นนะคะ 그 법률을 만든 목적이 그 다음 슬라이드 보시면은 건강기능식품법을 왜 만들었느냐 เขาก็เลยสร้างเป็นกฎหมายนะคะเกี่ยวกับอาหารเสริมเพื่อสุขภาพขึ้นมาเลยค่ะ 그리고 유통 판매가 너무 불건전해. เพื่ออะไรคะหนึ่งคือเพิ่มความปลอดภัยแล้วก็ปรับปรุงคุณภาพของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ อย่างที่สองก็คือส่งเสริมระบบการจัดการจำหน่ายแล้วก็การค้าขายอย่างยุติธรรมนะคะ และอย่างที่สามก็คือส่งเสริมสุขภาพของประชาชนนะคะแล้วก็คุ้มครองผู้บริโภคนั่นเองค่ะ 제가 건강기능식품심의위원회를 할 때 그 위원 구성이 어떻게 돼 있냐면은 ตอนที่ฉันทำงานเป็นคณะกรรมการที่อย.นะคะ 건강한 교수님만 하시는 게 아니에요. เราไม่ได้คัดเลือกเฉพาะด็อกเตอร์เฉยๆนะคะ 약사분도 계시고 เรานะคะเชิญทั้งนะคะ 그다음에 ด็อกเตอร์ด้านนี้แล้วก็มีเภสัชกรนะคะแล้วก็มีแพทย์ด้านตะวันออกมาด้วยนะคะ 한약재로 만든 건강기능식품 원료를 심의하려고 하면 한의사분들이 아주 และสมมุติถ้าเป็นอาหารเสริมที่เกี่ยวกับวัตถุดิบด้านตะวันออกเนี่ยก็จะเชิญนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นมาเช่นกันค่ะ 제정을 이런 목적으로 했고요. 그런 목적이 법규에 명시가 되어 있습니다. 그런데 แล้วก็ 법규에 ได้กฎหมายนั้นมาแล้วก็บังคับใช้นะคะ 식품법을 만들 때 취지가 또 하나 있었어요. 사실은 뭐였었냐 하면 고부가가치 산업을 육성해야 되겠다. 사실 우리가 식품으로 먹을 때보다는 건강기능식품으로 먹었을 때의 가격이 상승돼요. 굉장히 많이 높아지죠. 적게는 เหตุผลหนึ่งนะคะที่ต้องทำกฎหมายบัญญัติไว้นะคะเพราะว่าเวลาเราซื้ออาหารเสริมเนี่ยจริงๆมันมีราคาค่อนข้างสูงกว่าอาหารทั่วไปเนาะ 뭐죠? 그 빨간 쌀 이렇게 가격이 올라가는데 우리나라에서 고부가가치 산업이 바로 건강기능식품 산업이라는 데 초점을 맞췄어요. 그래서 우리나라의 전통의학을 기반으로 해서 첨단 과학기술을 접목해서 한국 전통 신소재를 개발을 해가지고 그 개발된 신소재로 만든 건강기능식품이
한국적 건강기능식품으로 한번 좀 육성을 해보자라는 목적도 ค่ะ 있었습니다. มันก็มีอีกจุดประสงค์หนึ่งนะคะก็คือเขามองว่านะคะตั้งกฎนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนนะคะให้นำเทคโนโลยีล้ำสมัยนะคะมาใช้กับวัตถุดิบด้านตะวันออกนะคะเหมือนเช่นสมุนไพรเกาหลีนะคะมาผลิตเป็นเครื่องสำอางที่ได้คุณภาพสูงนะคะ 건강기능식품 개별 인정을 해줬지만 그렇게 전통 신소재 개발을 해가지고 한국적인 K 건강식품이 오늘날 애터미에서 판매하는 해모인과 같게 될 줄은 그렇게 기대는 안 했어요. 사실은 그렇게 될 수 ด้วยจุดประ 있을까? สงค์นั้นจริงๆเนี่ยฉันก็ไม่เคยคาด คิดไว้เหมือนกันนะคะว่าเฮโมฮิมเนี่ยที่ได้รับการรับรองเฉพาะเนี่ยมันจะสามารถพัฒนาแล้วกลายเป็น K functional food นะคะที่เป็นเหมือนตัวแทนอาหารเสริมของประเทศเกาหลีได้แบบนี้จริงๆในวันนี้นะคะ 지금 와서 보니까 그렇게 되어 가고 있습니다. พอมาดูวันนี้เนี่ยก็เห็นแล้วนะคะว่ามันกลายเป็นจริงได้จริงๆนะคะด้วยเฮโมฮิมค่ะ 그러면 여러분들은 지금 저한테 궁금한 거는 우리 그 애터미에서 판매하는 해모힘에 붙어있는 건강기능식품 그 표시 아까 그 보셨죠? 그 표시가 뭐 쉽게도 하는 것 같은데 홍삼을 보니까 뭐 쉬운 것 같은데 이렇게 얘기하시는 분도 계시는 것 같아요. 뭐 그렇게 어려운가? 그냥 달아주는 거 아니야? 뭐 이런 เหมือน 말씀도 มีหลาย 하시는 คนนะคะสงสัยว่าไอตราfunctional food ที่แปะบนกล่องเนี่ยมันจะได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอนะคะมันดูเหมือนแค่แปะไปก็ได้แล้วใช่ไหม 건강기능식품 중에서 개별 인정형이라는 것은 한국 시장에 있었다 없었다? 없었다. 없는 거를 지금 인정을 받아야 되니까 이제 어떤 기준으로 저희가 มันยาก 평가하냐면 นะคะเพราะว่าการรับรองแบบเฉพาะอย่างที่ดิฉันพูดไปนะคะที่เฮโมฮิมได้รับเนี่ยมันคืออาหารเสริมที่ไม่เคยมีมาก่อนในตลาดนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติหรือส่วนประกอบอะไรก็แล้วแต่นะคะดังนั้นจึงต้องทำการขออนุมัตินะคะแยกเลยนะคะ 그런 기능성이 있다고 해도 내가 이거 먹으면 나한테 부작용이 있는 거 아니야? 부작용 나면 어떡해? 안전성을 보는 게 안전성. ดังนั้นสิ่งที่เราจะดูนะคะในผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่รับรองเฉพาะเนี่ยดู3ด้านด้วยกัน1ก็คือฟังก์ชันค่ะก็คือคุณสมบัติ2คือความปลอดภัยนะคะ3ก็คือมาตรฐานของวัตถุดิบนั่นเอง 그리고 함량이 그대로 있느냐? 내가 이거를 오늘 사 먹은 거 또 뭐 일주일 전에 사 먹은 거 1년 전에 사 먹은 거랑 동일하게 들어있느냐는 거예요. 그거 굉장히 중요한 것 같죠? แล้วก็มาตรฐานวัตถุดิบที่พูดไปเมื่อกี้นะคะ 기준을 세워놓고 하는 거예요. ข้อสำคัญก็คือปริมาณเหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าซื้อผลิตภัณฑ์ไปวันนี้หนัก 안전성. 100 กรัมพอซื้ออีก7วันเป็นอีกปริมาณหนึ่งอันนี้ก็ไม่ได้นะคะดังนั้นเราต้องวัดด้วยค่ะมาตรฐานของวัตถุดิบนะคะ 근데 이제 소비자 조사에 의하면 최근에 그 당시 거가 아니에요. 이 소비자 조사 결과는 2019년도 조사 결과인데 50대 소비자가 건식 구매할 때 가장 중요하게 고려하는 요인이 뭔지 아세요? อันนี้ก็มีการวิจัยนะคะสำรวจนะคะว่าคนอายุ50ปีขึ้นไปเนี่ยเขาเวลาเขาซื้ออาหารเสริมเนี่ยเขาดูตรงไหนนะคะคนพบว่าเขาดูฟังก์ชันนะคะหรือคุณสมบัตินั่นเอง 40대 소비자는요. ส่วนอายุ40ปีนะคะ 성도 고려하지만 ดูฟังก์ชันก็จริงค่ะ แต่เขาจะดูด้วยนะคะว่ามีผลข้างเคียงไหมอันนี้สำคัญมากเหมือนกันนะคะ 그래서 그럼 개별 인정형 건강기능식품을 평가를 어떤 프로세스를 거치느냐는 거예요. แล้วผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยมันต้องผ่านขั้นตอนในการพรูฟยังไงบ้างเนี่ยมาดูกันค่ะ 나와 있는 데이터가 있으면 그 데이터라는 것은 건강기능식품에서의 데이터라는 것은 논문으로 ซึ่งอย่างแรกนะคะเขาก็จะดู data ก่อนนะคะก็คือเอาพวกงานวิจัยนะคะ 기반으로 해요. 학술지에 실린 논문은 검증이 되어 있기 แล้วก็ 때문에 บทความทางวิชาการที่ได้การพิสูจน์แล้วนะคะ 그 학술지에 논문이 실린 거가 있으면 그 실린 논문들을 다 이렇게 조사를 해서 เราก็จะทำหน้าที่นะคะในการรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ตัวนั้นนะคะแล้วก็มาวิเคราะห์ค่ะ 해모힘은 데이터가 있을까요? 없을까요? คิดว่าเฮโมฮิมมีไหมคะ 이거는
ไม่มีงานวิจัยเลยนะคะ ตอนที่ยื่นมานะคะ 이런 걸 좀 만들어야 되겠다라고 시작을 해서 만드신 거예요. เพราะ 나는 ว่าคนที่ผลิตเนี่ยเริ่มด้วยความคิดว่ามันไม่เคยมีในตลาดก็เลยสร้างขึ้นมาใหม่นะคะ ดังนั้นผลงานหรือว่าบทความทางวิชาการเนี่ยมันไม่มีเลยนะคะที่เกี่ยวกับฮิโมฮิม 건강기능식품법이 제정이 됐거든요. 근데 조성기 박사는 그보다 훨씬 전에 연구를 하셨더라고요. 그러니까 기능성 식품법이 제정되기 전까지는 뭐 법률의 가이드라인이 없는 거예요. 없는 상태에서 연구를 계속 하셨어요. 하시다가 2004년에 법이 제정이 되니까 아, 나 그러면은 이제 이거를 심의를 받아서 인정을 받아야 되겠다라고 신청을 하셨는데 보니까 신청을 하려고 보니까 건강기능식품법에 제정된 그 범위에 들은 것도 있지만 안 된 것도 많이 있는 거예요. 그래서 다시 또 실험을 하셨다고 그래요. 그 가이드라인에 맞게끔 ตอน 건강기능식품 แรกนะคะ ตอนที่ท่านยื่นไปลงทะเบียนนะคะ ตัวเฮโมฮิมเนี่ยมันไม่มีนะคะการรับรองนั้นนะคะ จนท่านเนี่ยก็รอจนมีกฎการรับรองแบบเฉพาะนะคะจึงยื่นไปใหม่นะคะพอยื่นไปครั้งแรกเนี่ยก็ปรับตกอีกนะคะไม่ผ่านท่านก็เลยมาทำการทดลองนะคะให้ตามมาตรฐานที่เขากำหนดไว้นะคะ 그 규정이 없었을 때 했었던 실험도 있고 그래서 만들어지고 나서 또 이제 실험들을 다시 하셨다고 하는데요. 그래서 그 데이터를 창출해야 된다. 그러니까 실험을 해야 된다라는 거죠. 근데 실험을 พูด 해야 ง่ายๆนะคะก่อนที่เราจะได้รับการอนุญาตตรงนี้นะคะเราจะต้องมีการทดลองแล้วก็เทสนะคะเทสกับสัตว์นะคะแล้วก็เทสกับมนุษย์ 독성 실험이 굉장히 แล้วก็ต้อง 부전성 เทสเกี่ยวกับสารพิษนะคะแล้วก็ความปลอดภัยแล้วก็ฟังก์ชันนะคะทุกอย่างต้องเทสหมดเลย 실험 동물을 대상으로 해보고 실험 동물에서 ทดลองกับสัตว์ด้วยนะคะ 그다음에 이제 인체를 대상으로 하는 실험인 거죠. 그래서 ถ้า 이렇게 ทดลองกับสัตว์แล้วโอเคนะคะต่อไปเขาก็จะไปทดลองกับมนุษย์นะคะ 그래서 기능성 이런 프로세스에서 했는데 해모힘인 경우에 뭐가 문제가 됐었냐면은 건강기능식품의 원료가요 2004년에 제정이 되면서 2004년, 2005년까지는 주로 단일 성분 또는 단일 원료인 경우에 많이 인정을 해달라고 들어왔어요. 제출을 했었죠. 그런데 해모힘은 복합 원료예요. 그러니까 이 복합 원료니까 이게 ค่ะตอนนั้นนะคะในปี 2004 แล้วก็ราวๆ 2004-2005 นะคะเขาก็มีกฎหมายในการรับรองแบบเฉพาะนะคะแต่ส่วนใหญ่นะคะผลิตภัณฑ์ที่ส่งไปขอรับรองแบบเฉพาะเนี่ยเขาจะมีสารสกัดแค่ตัวเดียวค่ะแต่เฮโมฮิมของเราเป็นไงคะมี3ตัวนะเป็นสารสกัดที่มันผสมกัน3ตัวด้วยกันค่ะแล้วมันไม่มีมาก่อนนะคะก็เลยเป็นปัญหาในช่วงนั้นค่ะ 그래서 독성도 이게 하나 다 보고 뭐 다 아무튼 ดังนั้น 그래서 เราก็เลยต้องเทสทั้ง3ตัวเลยว่ามีสารพิษไหมมันมีฟังก์ชันจริงไหมนะคะเพราะว่ามันเป็นสารที่มิกซ์กันเนาะ 그리고 고찰을 해보고 또 개인 의견이 있으면은 그거가 왜 그런지 토론도 해보고 แล้วก็ต้องมาทดลองกันแล้วก็มาขอความเห็นกันแล้วทำไมความเห็นนี้ทำไมถึงพูดแบบนี้ก็ต้องมาโต้วาทีกันอีกนะคะกว่าจะผ่านเนี่ยมันลำบากมาก 그 다음에 그럼 기능성은 어떻게 할 것이냐. 그 당시에 기능성을 인정해준 그 선례들은 아주 단순한 것이 많았어요. 뭐 혈당 조절하는 거, 또 혈행 개선하는 거, 그 다음에 뭐 우리 จริงๆแล้วการที่ขอเฮโมฮิมช่วงแรกเนี่ยมันสามารถใช้คำได้ง่ายๆนะคะก็คือช่วยเรื่องน้ำตาลในเลือดอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วนะคะเราพูดว่าช่วยฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันมันเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกมันไม่เคยมีมาก่อนในประเทศเกาหลีนะคะ 실험 모델은 적당한지 แล้วก็ต้องมาดูอีกว่าทดลองแล้วได้ดัชนีที่ต้องการจริงหรือเปล่ามันช่วยจริงหรือเปล่านะคะ 그렇다고 아주 면역이 약해서 병든 사람한테 하면 잘 나오지만 เพ 건강기능식품 ราะว่าถ้าเรามาดูแล้วเราไปเทสกับคนสุขภาพดีมันอาจจะอัพขึ้นมาไม่เท่ากับคนที่ป่วยหรือเปล่า มันก็ต้องมาดูรายละเอียดกันเยอะมากนะคะ 병이 있는 사람은 안 되는 거예요. 그러니까 데이터 얻기가 ดั 굉장히 งนั้น 힘들죠. นะคะเวลาเราเทสเนี่ยเขาไม่ให้เทสกับคนป่วยเนาะก็เลยเก็บข้อมูลค่อนข้างยากนะคะ 이 면역이 너무 세도 안 좋아요. 그건 과민성 면역이라 그래가지고 알러지 같은 거, 뭐 자가 면역 질환 이런 데 해당되는 거고
그래서 면역 조절로 해야 되는데 이거는 백혈구 수라든지 조혈 기능을 좋게 하는 거기 때문에 면역 증진에는 분명히 있다. 그래서 이게 다른데 선례가 있는가도 찾아보고 하면서 시간이 굉장히 많이 걸린 거예요. 그래서 우리가 건강기능식품 심의를 할 때 과반수가 아니에요. 전원 제가 할 때는 전원 합의를 도출해서 합의하에 인정을 하게 되는 거죠. 그래서 การ 시간이 ที่เรา 많이 จะพิ 걸리고 จารณานะคะผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองพิเศษเนี่ยไม่ใช่คนใดคนหนึ่งจะทำได้ฉันคนเดียวทำไม่ได้นะคะจะต้องรวมทั้งองค์กรเลยนะคะแล้วก็ลงความเห็นพร้อมกันถึงจะผ่านได้นะคะ 그런데 중요한 것은 뭐냐? 생리활성 기능인데요. 그 당시 받을 때는 기타 기능 2를 줬어요. 근데 이게 그 건강기능식품에 관한 법률이 대부분 미국에 있는 법을 많이 그때는 번역을 해서 썼기 때문에 그거를 이제 고쳤죠. 제가 하면서 야 이게 기타 기능이 뭐냐. 그래가지고 생리활성 기능으로 하고 기타 기능 1, 2, 3등급을 등급제를 없애고 그냥 하나로 하면서 생리활성 기능은 어디에 도움을 줄 수 있음인데 ซึ่ 여기 งนะคะมันก็จะมีนะคะ 뭐뭐에는 ลักษณะพิเศษก็คือจะต้องมีคุณสมบัตินะคะในการทำงานทางชีวภาพด้วยนะคะ 심의에 걸린다는 거죠. 그래서 질병 이름이 이제 쓸 수가 없다는 거. 그 다음에 면역 증진이라는 그 개별 인정형은 2006년도에 해모임이 처음으로 받았고 그 이후에 면역에 관련된 제품들이 많이 들어왔는데 대부분 이제 우리 조 박사님이 제출한 자료들을 보고 그 다음 업체들이 아마 한 것 같은데요. 그 2006년만 해도 건강기능식품의 어떤 그 기능성을 인정받으려고 하면은 가이드라인이 없었어요. 지침, 실험은 어떻게 해야 되고 ค่ะเหมือน 뭘 ปี 봐야 되고 2006นะคะเราก็ได้มีการรับรองของเฮโมฮิมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีนะคะผลิตภัณฑ์ที่คอยส่งนะคะมาให้ลงทะเบียนนะคะเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเฮโมฮิมเนี่ยช่วงแรกที่ส่งไปขอลงทะเบียนเนี่ยมันไม่มีไกด์ไลน์ด้วยซ้ำค่ะเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวแรกค่ะ 그다음에 요즘 이것도 한 1919년도 정도에 건강기능식품을 구매할 때 소비자들은 무엇을 어떤 건강 증진 효과를 기대하는가라는 설문조사를 제가 본 적이 있는데요. แล้วฉันก็เคยดูนะคะเป็นผลการสำรวจนะคะว่าเวลาซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเนี่ยเขาดูอะไรกัน อย่างแรกนะคะเขาดูเรื่องการเสริมภูมิคุ้มกันนะคะ 세 번째가 장 건강 개선이라고 합니다. แล้วก็ช่วยเรื่องลำไส้ด้วยนะคะ 면역에 대한 제품들이 더 많이 팔릴 거라고 생각합니다. ฉันก็เลยคิดว่านะคะแนวโน้มในอนาคตเนี่ยน่าจะมีอาหารเสริมนะคะที่ช่วยเรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยเยอะขึ้นนะคะ 건강기능 안전성과 품질 관리 ที่สำคัญ 2008년경에 นะคะเราก็จะต้องดูเรื่อง 완화를 실시하는 ความ 정책 ปลอดภัยนะคะของผลิตภัณฑ์แล้วก็มาตรฐานของสารสกัดนะคะ 해놓는 정책을 내놓아야 그 기관 평가에 그 감점을 안 당했어요. 그래서 저희 건강기능식품에도 규제 완화를 하라고 요청이 왔지만 제가 절대로 안 된다 그랬죠. 이거는 먹어서 어떤 그 해가 있어도 안 되고 국민들이 먹어야 되는 거기 때문에 건강 증진을 위한 건데 여기서 더 규제를 강화해야지 어떻게 규제를 완화하느냐 절대로 제가 양보를 안 했고요. เหมือนกฎหมายนะคะที่ผ่านมาเนี่ยมีคนบอกฉันนะคะว่าเฮ้ยทำให้กฎหมายมันหละหลวมหน่อยได้ไหมมันจะได้ลงทะเบียนง่ายฉันบอกว่าไม่ใช่ไม่ได้แล้วนะอันนี้เนี่ยมันเพื่อความปลอดภัยของประชาชนนะคะจะต้องทานอย่างปลอดภัยฉันก็เลยทำให้มันเข้มงวดขึ้นนะคะ 예를 들어서 허위 과대 광고를 모니터링 한다든지 แล้วตัวอย่างเช่นนะคะเช่นการโฆษณาแบบเกินจริงเนี่ยฉันก็จะตรวจแบบเข้มงวดมากๆนะคะ 그 이외에 이상 사례 관리 또 섭취 시 주의사항을 แล้วก็ข้อควรระวังในการรับประทานเนี่ยจะต้องมีนะคะทุกอย่างนี้จะต้องใช้ในการควบคุมคุณภาพทั้งหมดนะคะ 수시로 모니터링을 하고 있어요. 그래서 제가 학교 ฉันก็ทำการตรวจสอบอยู่เสมอนะคะทุกๆด้านนะคะ 많이 했어요. 뭐냐면은 밤중에 TV를 보거나 또는 이렇게 그 SNS를 보면서 허위 과대 광고를 잡아내는 거예요. 그런 걸로 아르바이트를 많이 시켜가지고 เมื่อก่อนนะคะฉันแบบว่าจ้างพาร์ทไทม์เยอะมากนะคะให้แบบว่าเด็กๆเนี่ยเวลาดูตอนกลางคืนเนี่ยถ้ามีพวกโฆษณาเกินจริงเกี่ยวกับอาหารเสริมเนี่ยให้ส่งมาให้ฉันนะคะฉันก็จะคอยจับอยู่เสมอเลยค่ะ 적발됐는데요. 지금 하나만 보면은 제일 왼쪽의 것은
기억력 강화라는 말을 썼어요. 기억력 개선이 그 기능성 허가 내용이에요. 근데 이제 우리가 판매를 잘 하려고 하다 보면 학생 고3 수험생이 먹으면 기능성이 이제 더 좋아져, 강화돼, 뭐 이렇게 하거나 เนี่ยนะคะเหมือนตัวอย่างนี้ที่ผิดกฎหมายนะคะที่เกาหลีนะคะเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเหมือนฟื้นฟูความจำนะคะแต่ว่าเขาเนี่ยอยากจะเอาไปโปรโมทให้คนซื้อเยอะนะคะเขาเลยเปลี่ยนจากคำว่าฟื้นฟูเป็นเสริมหรือว่าเพิ่มความจำนะคะคนที่เป็นเหมือนนักเรียนที่เตรียมสอบเนี่ยเขาก็เลยฟังแล้วเฮ้ยเพิ่มความจำก็อยากไปซื้อกันซึ่งอันเนี้ยผิดกฎหมายนะคะ 그 질염 예방인데요. 여기 보면은 질염은 뭐예요? 질병이에요. 안 되는 거예요. 질 내 유익균을 증식시킨다라는 แล้วก็อี 것이 กอันหนึงนะคะที่เคยผิดกฎหมายก็คือเกี่ยวกับไอผลิตภัณฑ์ที่ช่วยป้องกันนะคะโรค 뭐 주는 거 있잖아요. 뭐 ช่องคลอดอักเสบอะค่ะซึ่งเขาใช้คำว่าโรคลงไปเนาะซึ่งเราใช้ไม่ได้ตรงนี้นะคะก็เลยผิดไปนะคะ 소비자를 기만하는 거 예를 들면 체중이 뭐 얼마 줄었다 이런 것들이 이제 다 소비자를 기만하는 광고기 때문에 우리들이 조심하고 유의해서 봐야 될 것이다라는 거죠. 이제 다 왔어요. 지금 아까부터 그만하라고 막 나한테 뭘 ที 메시지를 นี้ด้าน 보내는 것 ข้างๆบอกว่า 같은데 เนี่ยพูดพอแล้วมั้งนะคะอย่างนี้ใกล้จบแล้วนะคะ 이렇게 건강기능식품을 기능성도 인정을 해주고 또 안전성도 다 평가해서 섭취량도 다 정해주는데 그걸로 끝나지 않았죠? 그러니까 사후 관리도 했잖아요, 그렇죠? 네, 수시로 부지불식간에 이렇게 그 제품을 또 수거를 해요. 제가 옛날에 건강기능식품 에 관해서 그러니까 นอกจาก 식약처에 นะคะเราดูเรื่องฟังก์ชันแล้วเรายังดูเรื่องความปลอดภัยนะคะแล้วยังคอยตรวจมอนิเตอร์อยู่เสมอนะคะว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้องหรือเปล่านะคะ 아주 비싼 기계들 거기서 아주 숙련된 연구원들이 24시간 분석하는데 어떤 게 적발이 됐냐면 건기식을 이제 수거해 오죠. 수거해 오는데 그 뭐 성분이 제대로 들어있느냐 다른 뭐 효과가 좋은 스테로이드가 들어있느냐 이런 거 다 검출해요. 근데 ค่ะก็ส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะตรวจนะคะว่าในอาหารเสริมเนี่ยอย่างเช่นในแคปซูลเนี่ยมีสเตียรอยด์หรือเปล่านะคะ 캡슐 먹지 แล้ว 않는 ก็ 거 ดูในแคปซูลด้วยนะคะไม่ได้ดูแค่สารในแคปซูลอย่างเดียวนะ 캡슐에 들어가서는 안 되는 스테로이드라든지 이런 게 들어있었다는 거죠. บ 굉장히 างบริษัท 깐깐하게 นะคะก็มีแบบสเตียรอยด์ในเปลือกแคปซูลด้วยนะคะนี่เราดูแบบเข้มงวดขนาดนี้เลยนะคะ 전 세계에서 1위를 독점하고 있음에도 불구하고 식이 보충제라고 해서 뭐 식물 성분, 허브 다 팔아요. 뭐 추출물 다 파는데 이거를 나라에서 승인을 해주는 게 아니에요. 업체가 나 이런 거 팔 거예요 하면 그냥 신고만 하면 팔 수가 있어요. 나머지는 다 시장에 맡겨놓고 부작용이 생기면 그 업체가 다 해결하는 거. 굉장히 업체로서는 뭐 좋을 수도 있고 나쁠 수도 있겠지만 그런 형태고 우리나라는 어떠냐? 지금 들어보신 대로 그렇게 다 되는 거죠. เหมือนที่ประเทศอเมริกานะคะเขาจะไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะคะถ้าเป็นอาหารเสริมเนี่ยก็คือถ้าลงทะเบียนก็คือผ่านแล้วก็ให้บริษัทเนี่ยรับผิดชอบกันเอาเองนะคะถ้ามีการร้องเรียนแต่ว่าของเกาหลีเนี่ยเข้มงวดสุดๆนะคะเราดูไปถึงทั่วประเทศเลยนะคะ 굉장히 높아졌다라는 거라고 생각을 할 수가 있고 해서 믿고 섭취할 수가 있다라는 것이고요. 그래서 이렇게 철저하게 관리하는 시스템을 갖추고 있기 때문에 K 건식이 해외에서도 신뢰도가 높고 경쟁력을 갖추고 있다라고 และนี่ก็ 들었습니다. คือเหมือนผลลัพธ์นะคะของการเหมือนตรวจอย่างเข้มงวดนะคะจึงทำให้นะคะเราได้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างเฮโมคิมนะคะที่ได้ผลลัพธ์นะคะทั้งฟังก์ชันแล้วก็ความปลอดภัยนะคะจึงกลายเป็นตัวแทนของอาหารเสริมเรียกว่าเป็น K functional food นะคะที่กระจายไปยังทั่วโลกแบบนี้นะคะ 하는 방향으로 가자라고 업체를 설득을 했지만 지금 제가 이렇게 와서 보니까 이렇게 깐깐하게 하고 지금도 계속해서 사후 관리하는 거를 하다 보니까 해외 시장이 커졌고 1위를 차지하게 된 것이 이런 영향이 있지 않은가라는 그 ฉัน 생각을 ก็เชื่อว่านะคะกฎหมายแล้วก็มาตรฐานอย่างนี้นะคะจึงทำให้นะคะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเกาหลีของเรานะคะเติบโตไปยังทั่วโลกแบบนี้จนเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ 위상을 드높이고 있고
และทำให้เหมือนเกียรติยศนะคะ หรือว่าความน่าเชื่อถือของอาหารเสริมเกาหลีเนี่ยอัพระดับไปด้วยนะคะ ด้วยผลงานตรงนี้นะคะ นอกจากสุขภาพของคนเกาหลีแล้วนะคะ ตัวนี้ก็ยังจะช่วยสุขภาพของคนทั่วโลกได้อีกด้วยนะคะ แม้ว่าตอนนั้นเนี่ยจะค่อนข้างทำงานลำบากมากเลยในการลงทะเบียนเฮโมคิมนะคะ แต่รู้สึกว่าได้รับคุณค่านะคะ จากงานนี้มากๆนะคะ ที่เห็นเฮโมคิมเนี่ยตีตลาดไปทั่วโลกแล้วก็ช่วยสุขภาพของคนทั่วโลกนะคะ วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มาอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ 들어가겠습니다. 네, 뭔가 전문가 올라가. 입장에서 해모임 강의를 들으니 절대 품질, 절대 가격, 자부심이 더욱더 커집니다. วันนี้นะคะเราก็ได้ฟังนะคะความรู้จากนักวิชาการเลยนะคะ ก็ยิ่งทำให้นะคะเชื่อมั่นในเฮโมคิมยิ่งกว่าเดิมค่ะ